ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าเรื่องของหญิงสาวชาวไทยที่เสียชีวิตอยู่ที่บ้านในกรุงลอนดอนของอังกฤษนะครับในลักษณะที่ถูกของมีคมแทงที่ร่างกายหลายแผลจนกระทั่งเสียชีวิตคุณผู้หญิงท่านนี้เนี่ยเป็นชาวจังหวัดราชบุรีนะฮะชื่อคุณกมลนันท์เตรียมพาณิชย์หรือว่าแองเจล่านะฮะมีบ้านพักอาศัยอยู่ในย่านคนรวยนะครับตรงเลขที่6 Stanhope Place ถนนเบสวอเตอร์ตรงนี้เนี่ยนะตามรายงานข่าวบอกว่าที่พักอาศัยหรือว่าบ้านเนี่ยราคาประเมินถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ183 ล้านบาทเป็นอาคารสูง3ชั้นมี5ห้องนอนแล้วก็มีระเบียงอยู่ที่ชั้นบนเคยปล่อยให้เช่าเมื่อ4 ปีก่อนนะครับแล้วก็บ้านหลังนี้เมื่อก่อนหน้านี้เคยถูกเช่าใช้เป็นที่ทำการของสถานเอกอัครราชทูตเอธิโอเปียประจำกรุงลอนดอนนี่นะฮะก็ตามรายงานข่าวประมวลภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะว่าตำรวจของลอนดอนเนี่ยได้รับแจ้งเหตุวันอาทิตย์ที่7 เมษายนนะฮะจากเพื่อนของคุณกมลนันท์ตอนนั้นเนี่ยประมาณทุ่ม 5 นาทีเอาวันเวลาของที่นั่นเลยนะฮะทุ่ม 5 นาทีแล้วก็ตำรวจตอนนั้นประเมินว่าน่าจะเป็นเหตุคนสูญหายมีความเสี่ยงระดับปานกลางแล้วหลังจากนั้น3 ทุ่มครึ่งก็ได้รับแจ้งอีกครั้งหนึ่งก็เท่ากับว่าวันอาทิตย์ได้รับแจ้ง2 ครั้งเช้าวันจันทร์8 โมงครึ่งนะฮะตำรวจก็เลยไปตรวจสอบในสถานที่เกิดเหตุต้องงัดประตูเข้าไปพองัดประตูเข้าไปก็ไปเจอศพของคุณกมลนันท์เสียชีวิตนะฮะหลังจากนั้นก็ส่งศพไปชันสูตรผลการชันสูตรออกมาเมื่อวันที่10 เมษายนยืนยันเสียชีวิตเพราะถูกของมีคมแทงนี่นะฮะตามตรวจสอบการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยตำรวจบอกว่าคนที่เข้าไปหรือว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะต้องเป็นคนที่รู้จักกันครับเพราะดูสภาพแล้วเนี่ยตำรวจต้องงัดประตูเข้าไปหน้าบ้านมีกล้องวงจรปิดนั่นหมายความว่าคนในบ้านต้องรู้จักคนที่เข้ามาแล้วก็เปิดประตูให้เขาเข้ามาใช่ไหมครับเพราะไม่มีร่องรอยงัดแงะอะไรต่างๆนานาต้องเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกับผู้ตายหรือว่าเจ้าของบ้านถึงได้เข้ามาได้นะฮะแล้วก็ก่อเหตุในวันอาทิตย์นะฮะในวันอาทิตย์เพราะว่าสอดคล้องกับคำให้การของเพื่อนผู้ตายว่าเริ่มติดต่อไม่ได้ตั้งแต่หัวค่ำของวันอาทิตย์สอดคล้องกับเพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงกรีดร้องตอนหัวค่ำของวันอาทิตย์หลายครั้งตอนนั้นเพื่อนบ้านบอกว่ารู้แล้วล่ะว่าผิดปกติแต่ตัวเขาก็ไม่กล้าออกไปเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวรอทางตำรวจทำงานดูก่อนนะครับก็จะตรวจกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ที่หน้าบ้านที่ติดอยู่ฝั่งตรงข้ามละแวกนั้นแล้วก็รถที่วิ่งไปมาแถวนั้นถ้ามีกล้องหน้ารถตำรวจก็จะขอดูด้วยนะฮะหญิงสาวชาวไทยนะครับเป็นชาวจังหวัดราชบุรีอายุ27นะฮะคุณกมลนันท์เตรียมพาณิชย์นะฮะครับวันนี้ส่วนข่าวต่างประเทศข่าวหนึ่งท่านผู้ชมครับมาจากเวียดนามอันนี้เป็นข่าวเมื่อวานนี้นะครับศาลในเมืองโฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนามมีคำพิพากษาออกมาเมื่อวานนี้นะครับคดีที่ฟ้องนางเจียงหม่ายหลันนะฮะซึ่งเป็นเจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์คนนี้ครับในคดีเกี่ยวกับการช่อโกงทุจริตคอร์รัปชันครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศเวียดนามมานะครับตั้งแต่มีประเทศเวียดนามมาไม่เคยมีคดีทุจริตคอร์รัปชันช่อโกงใหญ่เท่านี้มาก่อนดูจากมูลค่าความเสียหายนะครับมีความเสียหายเนี่ยนะครับถ้าเป็นเงินของเวียดนาม304 ล้านดองล้านนะฮะถ้าเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ12,000 ล้านดอลลาร์ถ้าเป็นเงินไทย450,000 ล้านบาท450,000 ล้านบาทนะฮะก็ยังไม่มากไปกว่าคดีจำนำข้าวนะคดีจำนำข้าวเสียหายมากกว่านี้อีกนะครับผู้หญิงคนนี้อายุ67 ปีถูกจับกุมตั้งแต่ปี65ตั้งข้อหาหลายข้อหามีข้อหาอะไรบ้างมีข้อหานะยักยอกทรัพย์ช่อโกง
ธนาคารของเวียดนามนะครับธนาคาร SCB หรือว่าไส้ง่อน Commercial Bank นะครับมีคดีติดสินบนเจ้าพนักงานมีคดีฝ่าฝืนระเบียบการกู้ยืมธนาคารนะครับศาลตัดสินนะครับจำคุก20 ปี2 กระทงรวมเป็น40 ปีในความผิดติดสินบนเจ้าพนักงานติดสินบนเจ้าพนักงานเนี่ยโดนไปแล้ว40 ปีท่านผู้ชมฮะนี่ฮะแล้วก็ศาลสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายให้กับธนาคารเกือบ909 ล้านบาทคือมูลค่าความเสียหายเนี่ยนะฮะ450,000ศาลให้ชดใช้เป็น2 เท่านะฮะ909 ล้านบาทแล้วก็คดียักยอกช่อโกงธนาคารศาลตัดสินประหารชีวิตฉะนั้นคดีจำคุก40 ปีคดีชดใช้ค่าเสียหายนั้นก็ลืมไปนะฮะเพราะเจ้าตัวถูกตัดสินประหารชีวิตถูกตัดสินประหารชีวิตในคดียักยอกเงินของธนาคารนะครับยักยอกเงินของธนาคารซึ่งเธอยังมีสิทธิ์ที่จะยื่นอุทธรณ์ภายใน15 วันนับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับในช่วงปี2554ท่านผู้ชมฮะธนาคารพาณิชย์ขนาดเล็ก3 แห่งของเวียดนามนะครับรวมทั้ง SCB ด้วยเผชิญภาวะเกือบล้มละลายนะครับไปต่อไม่ไหวแล้วก็ผู้หญิงคนนี้แอบเข้าไปเก็บหุ้นของ3 ธนาคารนี้เป็นจำนวนมากเอาไว้เพราะเห็นว่าเป็นธนาคารที่ไม่ค่อยเคร่งครัดเท่าไหร่ต่อมาธนาคารกลางเวียดนามแบงก์ชาติของเวียดนามตัดสินใจสั่งควบรวม3 ธนาคารนี้นะครับแล้วก็มีการสอบสวนเรื่องนี้ขึ้นมาปรากฏว่านอกจากเธอจะเก็บหุ้นในชื่อตัวเองแล้วเธอยังถือหุ้นผ่านบริษัทต่างๆอีก27 บริษัทนะฮะซึ่งเธอเป็นนอมินีจนครองสัดส่วนหุ้นธนาคาร SCB มากถึง 91% คือไปสืบสาวราวเรื่องหลังจากที่แบงค์ล้มละลายแล้วเนี่ยจึงรู้ว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้ครับผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของแบงค์เป็นเจ้าของแบงค์ถือหุ้น 91% โดยมีหุ้นของเธอและก็มีหุ้นของบริษัท1 2 3 4จนถึง27 บริษัทแต่เป็นบริษัทนอมินีของเธอทั้งสิ้นพอเธอเป็นเจ้าของธนาคารปุ๊บเธอก็สามารถที่จะสั่งให้ธนาคารทำนู่นทำนี่เพื่อเอื้อให้กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของเธอได้นี่แหละฮะไปมาจึงกลายเป็นการช่อโกงครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศเวียดนามมูลค่าความเสียหาย 450,000 ล้านบาทนี่แปลเป็นเงินไทยแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ 450,000 ล้านบาทศาลตัดสินประหารชีวิตเลยฮะไม่ได้ฆ่าใครตายเลยนะฮะแต่ทำให้ประเทศชาติเสียหายไงศาลตัดสินประหารชีวิตเนี่ยฮะมูลค่าความเสียหายมันเยอะแล้วดูประเทศไทยเนี่ย เช้าวันนี้มีหลายสื่อนำเสนอข่าวนี้แล้วก็พาดหัวประมาณว่าแซะคดีจำนำข้าวแล้วก็ไม่ได้แซะศาลนะฮะแต่บอกว่าศาลของเวียดนามเขาตัดสินประหารชีวิตเลยครับโกงเงินนะแต่ของเราเนี่ยคดีจำนำข้าวมูลค่าความเสียหายเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยยังชดใช้กันไม่หมดนะฮะยังชดใช้กันไม่หมดตั้งแต่10 ปีก่อนเลยนะฮะยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์นะยิ่งลักษณ์หนีไปรัฐมนตรีติดคุกกันคนละหลาย10 ปีจนกระทั่งถึงอดีตรัฐมนตรียุติธรรมคนหนึ่งไม่ต้องเอ่ยชื่อนะฮะไปจัดการให้บรรดาผู้ต้องหาผู้ต้องขังในคดีนี้ได้รับการอภัยโทษอีกไม่กี่ปีจะออกมาแล้วฮะใช่กับการสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยคือมากที่สุดตั้งแต่มีประเทศไทยมาเหมือนกันนะฮะคดีจำนำข้าวเนี่ยมูลค่าความเสียหายเนี่ยเหมือนกับคดีนี้ของเวียดนามเลยอันนี้มากที่สุดของเราแต่ว่าคนที่ร่วมหัวกันนะโกงประเทศอีกไม่กี่ปีจะออกมาแล้วครับจากการจัดการของอดีตรัฐมนตรียุติธรรมคนหนึ่งนะทำให้ได้รับการอภัยโทษนะฮะดูสิฮะท่านผู้ชมฮะแล้วดูบ้านเขาประเทศเพื่อนบ้านเราแท้ๆเวียดนามเห็นไหมฮะใช่สั่งประหารชีวิตเลยคนแบบนี้ให้มีลมหายใจอยู่ไม่ได้อะไว้ใจไม่ได้คือเป็นเจ้าแม่เป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็คือมีสตุ้งสตังค์อยู่แล้วอ่ะคิดดูสิ
คุณยังไปโกงอีก ยังไปโกงอีก แล้วโกงธนาคาร เป็นเจ้าของธนาคารเพื่อให้เจ้าของธนาคารเนี่ยทำนู่นทำนี่นะเอื้อประโยชน์ทุกอย่างกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของตัวเองอะดูสิฮะเห็นไหมคนรวยเนี่ยบางทีมันก็เข้าใจยากนะเราก็ไม่เคยเป็นคนรวยไงทีละ เราก็เลยไม่รู้ว่าทำไมมึงจะโกงทำไมวะในเมื่อมึงก็มี มากอยู่แล้ว มึงจะโกงไปเพื่ออะไรบางทีบางคนก็ดังมีชื่อเสียงนะบางทีก็ดังโกงยังโกงอีกเพื่ออะไรไม่เข้าใจจริงๆนะเห็นไหม นี่ข่าวต่างประเทศอีกสักคดีหนึ่งนะฮะคดีนี้มันจบไปแล้วนะครับแต่ผู้ต้องหาในคดีนี้ที่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะฮะก็คือโอเรนทัลเจมส์ซิมสันเรารู้จักกันในนามของโอเจซิมสันนะฮะที่เป็นข่าวในวันนี้ก็เพราะว่าครอบครัวเขาแจ้งผ่านทางสังคมออนไลน์ X ว่าโอเจซิมสันเสียชีวิตแล้วด้วยโรคมะเร็งเมื่อวันพุธที่10 เมษายนที่ผ่านมานี่นะฮะป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากคนนี้นะฮะเยอะเลยนี่นะครับ2 เดือนที่แล้วยังโพสต์ว่าตัวเองสุขภาพดีอยู่นะโอเจซิมสันเนี่ยนะฮะเป็นนักกีฬาที่ได้ขึ้นชื่อว่าเก่งมากเขาเป็นนักอเมริกันฟุตบอลเริ่มจากมหาวิทยาลัยก่อนจนกระทั่งเข้ามาสู่ NFL เป็นตัววิ่งในตำนานของทีม Buffalo Bills ได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าเมื่อปี 2516 นะฮะแล้วก็หลังจากอำลาการเล่นอเมริกันฟุตบอลแล้วก็มารับงานโฆษณารับงานแสดงนะครับจนกระทั่งเป็นข่าวโด่งดังเมื่อตกเป็นผู้ต้องสงสัยฆาตกรรมนิโคล บราวน์ซิมสันอดีตภรรยาและรอนโกแมนเพื่อนชายของภรรยาเมื่อปี 2537 นี่แหละภาพเมื่อปี 37ใช่ตอนที่ขึ้นศาลและนี่เป็นเหตุผลหนึ่งคือถุงมือคู่นี้เนี่ยถูกพบในที่เกิดเหตุนะฮะแล้ววันที่ขึ้นศาลเนี่ยคณะลูกขุนบอกไหนลองใส่ถุงมือนี้สิปรากฏว่าเขาก็ใส่แบบยัดเข้ายัดออกใส่ไม่ได้หนึ่งในคณะลูกขุนบอกว่าถ้าเขาใส่ถุงมือนี้ไม่ได้เนี่ยเขาต้องพ้นผิดนะแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคณะลูกขุน12 คนเนี่ยมีอยู่8 คนที่เป็นคนผิวสีแล้วที่สุดแล้วก็ตัดสินให้ซิมสันพ้นผิดเมื่อเดือนตุลาคม 2538 คดีนี้จึงเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากค้านสายตาชาวอเมริกันนี่นะที่เกาะติดคดีนี้ตลอดระยะเวลา9 เดือนคือเหมือนกับว่าประมาณว่าคณะลูกขุน8 จาก 12 คนเป็นคนผิวสีเนี่ยช่วยเหลือโอเจซิมสันสมัยก่อนนั้นเรื่องผิวสีก็ยังแรงอยู่นะแรงมากเข้าข้างกันนะใช่เขามองแบบนั้นนี่นะฮะอันนี้เป็นคดีประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองเขาเลยนะใช่ก็เกิดขึ้นกับคนดังไงเกิดขึ้นกับคนดังโอเจซิมสันนะครับตอนนั้นจำได้เลยนะเป็นคดีสำคัญที่เขาลุ้นกันเลยผิดหรือไม่ผิดแต่ที่สุดก็ไม่ผิดแต่ก็จากไปแล้วฮะวันนี้เป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งคือไปแล้วด้วยโรคมะเร็งนะฮะมะเร็งต่อมลูกหมากมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ